สวัสดีครับพี่น้องคือเก่าคือเดิมครับผมมือนี้เก็บปลาคอครับพี่น้องเก็บปลาคอครับโลนเต็มดินอยู่พี่น้องในบ้านนั่งเก็บอยู่พี่น้องกูหยอดเลยครับลงมาเลยเล็งเสี้ยงที่เวิร์กง่ายสิเยอะวนอุ๊บวนอุ๊บแป้งหันคือลบขัดครับขึ้นได้นิดเด็ดเอาเนาะโอ้ฝีมือว้าวสิคักพี่น้องงามเลยครับโอ้ยคักพี่น้องงามบ่ครับลูกคักมิตรหมากงามพี่น้องสุดยอดเลยขายดีพี่น้องขายดีครับบักโคบอกสุดยอดเลยครับหมากงามงวยงอนหวานงามพี่น้องเก็บตรงไหนล้วนเยอะคักล้วนใส่หัวบุคคาเลยพี่น้องในบ้านแก่ในบ้านแก่พี่น้องขายดีเป็นเงินเป็นถ้ำมดหรือพี่น้องเอ้ยโมเมนต์เกิดธรรมชาติที่พี่น้องปลูกเอา
ว่ามันเตียบเลยปลูกเมื่อกี้ปีพี่น้องได้กินหมากงามไม่จักปีครับหล่นเมื่อพี่น้องในบ้านผมนี่ก็เก็บบ่กินแล้วจ้ะหล่นไปกินเลยบ่กินเลย ข้างเงี้ยวข้างมันคือกันกระลิงบ่มากินด้วยสู้พี่น้องโดนมัดพี่น้องกินเลยมาสู้พี่น้องเลยลงมือโต๊ะยังเป็นเพราะมันล่มเปาะมันก็หักเกะเยอะขาดติดหน่อยนะม้วนวนอยู่กับปุ๊บงามๆพี่น้องงามๆครับเส้นมันนั่นละมันมืดเท่ง
พี่น้องเฮ้ยงามครับพี่น้องตัวคักสุดยอดเลยครับแนวสมแควพี่น้องสุดยอดหมักง่ายๆสุดยอดครับพี่น้องเนี่ยสามรวดเหมือนเห็นไหมอุ้ยเด็กเด็กเพราะว่าใหญ่ไ โบน้อยโบน้อยโบน้อย มันใหญ่ไปเอา โบน้อย เอาลง ญี่ปุ่นอุ้ย เข้าอีกโป่งมือมีได้ละไม้แถวตรงไหน โบน้อย ที่หาอย่างอะไรนี่น่ะเดี๋ยวโอ้ไปถ้าเกิดไปลงห้างกันเนี่ยไม่เงินคนบุดีเอาไงใส่ให้คนจมพี่หรอกโดดถึงไปโดดไปใช่ข้างมันไปฮะมันไปฮะเหนียวจังวะเอาละหมุนไปแล้วไปแล้วดูสิได้เหลืออยู่3 บาทมันบ่มีแง้มอ่ะ เฮ็ดเงียบให้สักวัน เดี๋ยวขึ้นไปยังก็ยังสิเฮ็ดแง้มมันบ่ขัดเป็นจังได๋ ละระยะตัวลงพอ คืออ่อนไปหนา มันสิแหก มันอ่อนไปหนา อีกได้ก็บ่กินจ้าเสียมโค บ่จักบ่เป็นจอยบ่หวานบ่หวานสิบ่เสียบ คนคนของกับมันเนี่ยกิน ไหว้เพิ่น บ่ได้เหลือให้มันสุกดอก บ่โกรธเป็นอย่างนี้ โอ้เลี้ยวหมดแดง คิดดิบ่ยิงมันเหี่ยวห่างบ่ บ่ ดี ได้ไปแย่งมันนะสิเอาคนแย่นั่นน่ะ โอ้พี่น้องชั่วหมดแดงใส่กันน่ะพี่น้อง โอ้ จังได๋ชั่วหั่งบ่แดงใส่กันพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจ งามครับ เหนียวมันบัดมันได้ไปถูกมันเด็ก
ข้างหน้าขัดกันเก่งที่ไหนแต่รุดเมื่อพี่น้องในบ้านผมเป็นยังหรอกรุดเมื่อครับ มันก็เหยียดเต็มลิ้น แม่ผมเห็นแม่เพิ่นคักทุกพี่น้อง ผ่านเนี่ยคือห้างแดงก็ดีเลย เพิ่นกำลังเงียพี่น้องกำลังเหม็นคักกล้องเต็มก็คู่แล้วครับใกล้ละเต็มก็คู่แล้วพี่น้องเพิ่นกำลังเหม็นครับโอ้ยบึงแข้งเพิ่นคักเนาะลุกคักเนาะแข้งนั่นเนาะโลนอู้ยพี่หลงหดขี้ดินกัดเดี๋ยวเดี๋ยวครับต้นกัดขี้ดินเต็มเลยแม่บ้านผมพูดเต็มดินเลยพี่น้องกัดลูกกำลังเก็บอยู่กองเจาะอยู่พี่น้อง อุ้ย คักเด็ดใจแล้วเนาะ แต่ว่าโยนเลี้ยงเขาขู่อีกหรอก ครับผมได้แล้วครับพ่อแล้วครับทำนี่แหละเกือบเต็มกูพี่น้องครับผมไปบ้านที่เอาตัวอีกบ่ครับติดใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้น้ำเด้อครับพี่น้องทีมงานระบบเสียงพีเอกิติพงศ์มีติดชแนลครับผมคลิปนี้เก็บบักคอครับคือเก่าคือเดิมครับผม เก็บได้อีกหลายมืออยู่ดิ ขอปิดคลิปไปทำเนียนเนาะพี่น้องเนาะครับผมไปเก็บมือไม่แน่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม